เร็วหน่อยทีนี้ก็มาอยู่กับแม่เพื่อแม่ขายของ2 เดือนก็ไปอยู่ต่อรถดิ้นมาเรียนข้าวมาเพื่อก็มีบ้านเราทำก็พอแล้วดิ้นกันไปอยู่ไม่ได้กินข้าวเขาต้องกินคนอื่นเขาไปกินหมดข้าวต้องกินข้าวกับปลาข้าวของเขาต้องกินข้าวน้ำปลาอยู่2 เดือนหรือ3 เดือนก็ไม่รู้ก็ออกอยู่ไม่ไหวอยากมาออกมาของปู่คนบ้านเดียวกันของแม่ที่นั่นที่เป็นเรื่องบ้านอะไรมาที่การทำมา27 ปีตอนช่วงอายุประมาณ19 ย่าง20น้องสาวเรียนหนังสือเรื่องเรือทางประบาทตอนหลังต่างๆมีข้อมูลก็เพิ่มใน2,300มาเรื่อยๆที่บ้านส่งน้องเพราะว่าแม่มาเลยแม่เพื่อขายของถ้าหาว่าคนเรียนมาประมาณมีผัวก็เลี้ยงลูกคือแม่ไม่ส่งน้องเรียนแล้วก็จะขอส่งบุตรขอกับแม่ของแม่ก็ขึ้นสู่ที่บ้านขายของแกช่วงแรกที่อยู่สามจังหวัดผมเป็นไม่ได้เรื่องไม่ได้พักต่อมาก็เลยอยู่นานเรื่อยเป็นการที่เรื่องนี้ก็ประมาณก็2 ชั่วโมงคนขับก็จะขอรถเดินทางด้วยที่สุดท้ายดวงมีปัญหากันสองหลังเพราะว่ารู้ถึงการเราชอบผู้ใหญ่ใจมองมันเป็นดีผู้ชอบไม่ชอบทะเลาะกันที่ฟังต่อไล่ฟังในดวงดีดวงดีก็กินเหล้ากับเพื่อนนี่แล้วก็ไม่พอใจทีนี้อยู่ได้แค่30 กว่าครับตั้งแต่ที่มันย้อนหลังไปอยู่กรุงเทพที่ว่าแม่เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยก่อนจะไปเรื่อยแม่พักอยู่ที่สร้างก่อนจากแม่ไปอยู่ท่าสูงอาจารย์ที่นั่นมีต้องอยู่กับการอยู่หลังสุดของบ้านที่ก็เป็นรถที่ทำได้เพราะว่าที่จังหวัด
แต่ดันด้วย no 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 แว่ดูดิน้องบอกให้มาถ่ายพี่ดูดิ